ปุ๋ยรุ่งอรุณปุ๋ยประกายดาวในเครือประวิตรกรุ๊ปครับพี่น้องพร้อมหรือยังครับที่จะพบกับศิลปินนักร้องดังแห่งยุคเสียงปรบมือดังต้อนรับกับสนุกสิงห์มาศครับเมียเขาหนีไปเมียใหม่สงสารใจบากเป็นเห็นแล้วเห็ดบอดลูกย่านไปลงขาลุกหยองก้อนน้องกายเป็นก้อนกลัวบัดท่านมีบุตัวให้ป่าแม่บักเป็นผมดอยก้อยนักลงอารมณ์สาวผมสั่นย่านปัญจายให้แล้วเบื่อตัวให้แยกตั้งนี้ผู้เสียใจเป็นบักเป็นกับเสวาไม่คนไกลนี่น้องคนนี้ยังมาเป็นตาตาเอาประทับใจละริมฝีปากบางพูดแบบนี้กี่คนแล้วนะอย่าเดินล้มตามเธอบางคนเกินใจหนึ่งฝืนอีกใจก็จะลับหล่อวุ่นวายสับสนกินป้ามีเก่าคนใหม่มายุ่งก็กินลืดตอนเลือกในเมื่อใจเสียวเมียเขาบอกเอางานคือบาดว่าหากันได้ใส่ทางไปมันบอกว่าโลกกระจ่างให้เดินแล้วแม่เสียงนะกินตาลางไก่เราต้องก้นเบาตัวพี่สบายดีวะก็ต้องก็ทีเดียวคิดยากเลยคนใหม่มานอนนี้ยังเป็นเรื่องความฝันใจในกำเมารักเจ้าตั้งแต่เราพูดกันรักษาผมสั้นตั้งแต่วันแรกเจอแต่เป็นยังเตือนใจไม่ให้เปลือยังดีไม่ได้บอกเขาก่อนเลิกกับเขาเจ้าต้องเอานี่เลยอย่าให้เลิกพี่ไอ้ยังไม่เลิกก่อนอย่าบอกเลยต้องเป็นกับผมจังสิถึงเสมอย่านบักมันเป็นกับมาให้ขึ้นมาอากาศแม่ยังบอกต้องลงไม่เงื่อนไขเลยก่อนแม่นอนและได้บอกเขาก่อนนั่นมันพอที่รีบอกนะครับว่าติดตาแม่ว่าเป็นของเจ้าแต่ผู้เดียวทักบ่เบี้ยได้เลิกเกี่ยวกับเขาเฝ้าอีหลีได้ใจไปเบื่อละไอได้มีอาเขาเสียงก็เหมือนพี่น้องฟังต่อกันละกันเนาะมาบอกเวียนภาคแรกตามด้วยภาคสองโอ้ยขอบกันเลยคือว่าได้ไปอย่างคือว่าไปพอบักเป็นเต้นขึ้นปลายเผาอ่อนหนาวนะย้อนนักสาวพงสันกับป้านี่ประชื่อกำรำสมมติให้กันกับบ้านพวกเขาตามใจปากทุกอย่างกันแม่น้องตามใจเจ้าของจ้างในมองนางสาวเด็กกว่าเขาที่จะปีน้องแอบบักเมียเขาให้มาบอกฟังแล้วก็ต้องมองเก่าขึ้นเมียพวกเขาเจ้าอ่อนบานแบ่งสร้างบ้านมันโยอาศัยที่ฟ้าไปลงที่งงนมเปื่อนขอเตือนไว้เด็กสาวก่อนเคยผมสั่นฟันปวนมีความสุขบนความทุกข์ให้คนเก่าละล้วนสมควรยิ้มอยู่บ่อย่าให้บอกเอกเป็นเธอที่ส
คนสวยให้โมรวยกำลองพ่อขออภัยลูกจ้าก็เป็นคำบ้าย้อนอารมณ์ชั่ววูบบางเพียงเขาบ่ได้ทำได้จบตั้งแต่ลูกหัวโน้ตเธอก่อนอ่อนเดียงสาบ่พาไปดอกเป็นบอยไปบอกแม่จ๋าอยากเอาจะอยู่จำวันกับคนเขาสวยเขามีบอยมีเจ้าสามารถเสแม่เสียงไปแล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายครับมาบอกแม่แจ้หัวให้ก็ตัวเธอเจอไปแล้วมือนั้นตามผมหันในนั่งหัวตัวเธอนี่ดีไม่ยังไงว่าจะเผยอับใจก่อนใส่หัวความมีอภรอย่ามาละมาคนสวยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณเสียงมือผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยได้แฟนสวยได้ผัวรอสบายดีพี่น้องทั้งบ้านน้องต่อผมเคยมาเล่นอยู่ด้วยเนาะสมัยก่อนเนาะรู้สึกว่าจะเคยมาดูอยู่ เคยมาเล่นเรื่อยมาเล่นน้ำมูน้ำผัวก็มีทางจัตุนะครับผมสรุปสิงห์มาดเองมาหยับไม่ดำพี่น้องทั้งบ้านเฮ้าเนาะวันนี้มากับมิตรสยามอินคอนเสิร์ตนะครับท่านเจ้าของเครื่องเสียงบุภาซาวนะครับนำทีมงานความมวลซึ้งมาฝากพี่น้องบ้านเฮ้านี่แหละแล้วก็ที่ไปได้มาได้ไปก็เป็นตัวแทนเนาะ ย้อนว่าเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทประวิตรกรุ๊ปนะครับบริษัทไวกิ้งนะครับเรือใบไวกิ้งนั่นก็คือปุ๋ยรุ่งอรุณและกับปุ๋ยประกายดาว2ยี่ห้อปีนี้นะครับมาฝากพี่น้องทั้งบ้านเฮาใน2ยี่ห้อนะครับพี่น้องปลูกเข่าหลายปลูกยาจีดยาเนาะยาสูบหลายนะครับอย่าลืมกันแหละการปลูกมั่นปลูกอ้อยปลูกปออยากได้ให้ผลผลิตของพี่น้องนี่ได้คุณภาพดีนะครับขอให้ใส่ปุ๋ย2ยี่ห้อคือปุ๋ยรุ่งอรุณและกับปุ๋ยประกายดาวจากเครื่องประวิตรกรุ๊ปจากใจสนุกสิงห์มาศจากใจเทือกพีดินทองนะครับจากใจประวิตรกรุ๊ปเนาะผู้เบาเถ่าสาวไว้ที่นซะ เนาะสาวไว้ที่นอยู่ใส่เนาะน้องต่อสาวไว้ที่นอยู่ใส่ขอเสียงนะอ่ะชุแมนไว้ที่นหรือไว้ทองเนี่ยอ่ะขอบคุณรางวัลเนอะให้มาเดี๋ยวจังฟังลูกเทวดาชุโอ้รุ่นเดียวกันกับแม่เจ้าบ่โหสิเท่าไปบ่หากว่าใจนี้อยากสิขอเอิ้นน้องว่าแฟนที่ต้องถามกลัวหัวใจเท่าข้างในทุกแมนย้อนคะแนนความหล่อมันลดน้อยลงทุกวันเอาใจหลายล่ะแรกที่เห็นเจ้าแวบเดียวใจเหี่ยวก็ตึงขึ้นมาที่อาจารย์ตองว่าอาจารย์ตองว่าเล่นเข้าตามาเพื่อมาฝันเพิ่งได้รู้ว่าที่แม่เต่าเรื่องราวคราวเดียวกับฉันกับเลขบ่ทันสั่นแล้วสายกลดึงใจกลับมาเอ้าชักผู้บ่าวเท่ากับสาววัยทีปีนอายุลงไปหาบ่ได้นอกจากตายแล้วไปเกิดใหม่แต่ก่อนตายขอให้ได้ลันลาลาเอาผู้เฒ่าคนนี้ไปเก็บเอาไว้พิจารณาอย่าหาว่าเฒ่าบ่เจียมใจ
ดูไว้สักคนเถิดหน้าอย่างน้อยก็เติมข้าวกับบ่ต้องไปวิ่งหาโปรดเมตตามารักคนเหนือใจเงินมีแล้วในบัญชีที่ขาดคือคนหลงเอ่ยแต่งมือใดเบิกไปเมิดเลยบอกเคยเกเนียวอยู่กับเงามาจนหอกบอกได้ว่าใจหักเดียวอายุบอกเกี่ยวจะเหี่ยวหรือตึงก็เด้งหนึ่งหน้าเรียบร้อยดีกันนะวันนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเอาซอยลองดังๆไปหน่อยเอ้า1 2 3ผู้เบาเท่ากับสาวปีนอายุลงไปหาบ่ได้นอกจากตายแล้วไปเกิดใหม่จ้าแต่ก็ตายขอให้ได้ลาลาลาเอาผู้เฒ่าคนนี้ไปเก็บเอาไว้พิจารณาอย่าหาว่าเฒ่าบ่เจียมใจเอ็นดูไว้สักคนเถิดหน้าอย่างน้อยก็เติมข้าวกับบ่ต้องไปวิ่งหาโปรดเมตตามารักคนเหนือใจโปรดเมตตามารักกับผู้บ่าวเฒ่าขอบคุณหลายๆครับผู้ใดปรบมือขอได้ผู้บ่าวรอๆรวยๆกับบ้านนำนอกจากรวยแล้วก็ขอให้เท่าเด้อครับละขอบคุณเจ้าของรางวัลให้มากครับพอดีละสนุกกำลังเห็ดผปาเพื่อการศึกษาเพราะว่าเป็นอาจารย์สอนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามกำลังเห็ดบุญผปาเพื่อการศึกษาก็จะไปรวมเห็ดบุญทั้งกันเด้อนะครับกับสาธุน้ำกันพี่น้องที่มาเราก็จะไปใส่ซ่องเห็ดบุญทอดวันที่25 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับฝากขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านเฮาอย่าลืมนะครับฮักสนุกฮักมิตรสยามบันเทิงเอ็นคอนเสิร์ตฝากปุ๋ยดีๆจากเครือประวิตรกรุ๊ปฝากปุ๋ยมรกตรุ่งอรุณฝากปุ๋ยประกายดาวผลิตผลทั้งในการเกษตรของพี่น้องสิลำสิด้วยได้ผลผลิตดีพี่น้องก็มีเงินหลายคุณภาพชีวิตก็ดีนะครับหาซื้อปุ๋ย2 ยี่ห้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศบ้านเฮาก็มีขายเนาะผู้ใดมีลูกเป็นเทวดาขอเสียงเบิ่งดูเบิ่งส่งสิหลายยี่ดอกไม่ได้ขอบคุณอ้ายไส้จากสพโอ้ยนะถัวกันตัวเนี่ยเอาให้น้องเขาได้ละดีแล้วอ้ายไส้จากสพจะตูบ่แม่นี่ดอกเนาะลูกคำลูกคุณลูกแม่ลูกเทวดาลองให้เราได้บ่เด้อคือว่าง่ายแท้เนาะลูกชายคนดีก่อนนี้มันมาดแมนลูกชายคนดีเดี๋ยวนี้มันบ่แมนเหตุงานบ่เป็นกังเว้นบางสายตายำแรงลุงมาตะเมืองขอบคุณไหลแม่มันหาวไปเที่ยวเบิดคืนกลับมาเอายามเศร้าไปเที่ยวเบิดคืนกลับมาพิตาเมาบ่ฟังคำเมาบ่ฟังนอกคำจ้าลูกเอ้ยลูกตาพัญญา
ละหายใจมันบ่ได้ดังแต่เคียนโอ้ชักมันโกรธแม่ขอตังค์จากยักษ์ยาเม็ดแม่ขอตังค์ต้องถวายลูกเทวดาอย่าให้เป็นได้โกรธเดี๋ยวลูกกาสิบ้านเลยสิบ้านเลยให้มีลูกเป็นเทวดาขอเสียงดังๆอีกเดือนนะเร็วเทวดาของแม่เทวดาของแม่ เทวดาของแม่เทวดาของแม่ บัดนมสำราญแน่ลูกหักลูกแท้ บรรทมสำราญแท้ลูกหักลูกแท้ ลูกเทวดาลูกหักลูกแท้ เทวดาลูกหักลูกแท้ ลูกหักลูกแพ้ลูกคำลูกกู หักลูกแท้ลูกคำลูกพูด ชะลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนใจลูกชายเทวดาเกิดมาบ่เอาไปตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์ได้ไปกันได้มาแต่บ้านเขาซาเป็นมันบ้านโทรศัพท์คุยสาวไม่เป็นบ้านวันโทรศัพท์คุยสาวไม่จนรำคาญที่รถละบ้านเป็นแฟนพอโรงเรียนเป็นไอ้สาวกระโปรงเห็นเมือง แม่มือ ว่าบ่ได้เที่ยวงานยามใดมาแต่ใส่กวนเมืองเที่ยวงานยามใดกินชื่อเรื่องมันชอบหาเรื่องนานหมอลำปวดลอยเป็นประจำมันดี เท มันสะใจไม่สอนแม่ว่าแต่ว่านักก็ให้ใส่ไม่สอนแม่ว่ารำคาญตาก็ใส่เฮ้ยมันเทวดาเนี่ยสุดท้ายบ่วิทย์แม่บ่วิทย์ แม่ โอ้ยก็จะมีเป็นลูกเป็นเทวดานั่นเลยนะเทวดาของแม่เทวดาของแม่ เทวดาของแม่เทวดาของแม่ ลูกหักลูกแพ้ลูกหักลูกแพ้ ลูกหักลูกแพ้ลูกหักลูกแพ้ ลูกคำลูกกูดลูกคำลูกกูด ลูกคำ ตอบไปหลายๆครับเทวดาของแม่เทวดาของแม่ เทวดาของแม่เทวดาของแม่ อ่ะลูกเทวดาจากใจสนุกสิงห์บ้านจากใจมิตรสยาม จากใจเสียงบัวผาจากใจปุ๋ยประวิตรกุ๊บจากใจปุ๋ยมรกตรุ่งอรุณและกับปุ๋ยประกายดาวสองยี่ห้อนี้ให้พี่น้องได้มีความสุขนะครับกับการปลูกพืชปลูกผักปลูกอ้อยปลูกปอปลูกมันปลูกเขาปลูกยางพาราปลูกยาเอ้าเฮ้ยต่อกันแล้วกันอัสดงตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศพี่น้องโชว์โอ้ปลื้มใจจังได้เยอะไม่ห่างยังเต็มทางกันนั้นนะอายุอาวัยได้ไม่เกินเราสองหน้าตาตั้งก็ดีแต่มีเสน่ห์เป็นกองของเธอที่ครอบครองก็ปล่อยให้น้องไม่ได้ไงกันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องไม่ได้ไงกันทำฉันและจะมีใจมองใดแล้วก็รู้ว่ามันมองไปทางไหนเลยว่าหน้าไปแต่มันละเมอเป็นไรเด็กเสน่ห์ที่ก่อนเราตานักเรียนมอแม่ห้ามจำเจ้าจำมาสงสารลองแล้วได้มั้ยก็จันตาไม่ห่างคนงามข้ามแพงเคยมีแฟนกันตามมาธรรมดาบอกกันแล้วนั่งถูกเจาะเคยแผ่วเคยพอแล้วก็บอกเอาว่าเป็นตาค้าเอาหายห้ามใจไว้ก็บอกเอาฟังเลยน้องเอ๋ยให้บังเฉยแม่ห่างคนไทยสบายใจไม่เจอได้ใกล้ได้พูดได้คุยเมาสวยเนื้อเจ้ามาโตแล้วมาหัวเลยเนาะได้ยันถึงเป็นไม่ห่างแต่บ่ได้ห่างคือกระต่อประสบการณ์จะคงมากพอแต่พี่นี่เนาะก็เลยนิยมพี่แซ่นิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากเจ้าอะไรเป็นผู้สร้างสมไม่ห่างในสายตาโค้งเป็นหนึ่งในล้านแสลมแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาบ่มีปัญหาใดๆเลยมันหาบ่มีมันคำเอ้ยโอ้มาสาวไม่ห่างนางมีดังมีดีลีเดสมปาการนางมีก็ถึงที่พี่ต้องการบ่เคยถูกเจาะโทษไงมาหลายคนแล้วก็ตามมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังกันทอได้น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างแต่แล้วโอ้อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากทำอะไรเป็นคู่สร้างสมไม่ห่างในสายตาโค้งเป็นหนึ่งในล้านแต่แล้วแก้วตาถึงมีราคีบันมาบ่มีปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลยคำเอ้ยโอ้ว่าสาว
มาหลายคนแล้วก็ตามสั่งมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างดังกะทอเดน้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างแต่แล้ว ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณไอ้ไส้ที่ขอเพลงพ่อบักเบนมาเด้อขอบคุณขอเพลงมาหลาย ๆ ขอเป็นตัวแทนแมนว่าโอ้ยขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณหลายๆมักกันเท่าปะนี่แหละ พี่แม่เพลงหยังเพลงเร็ว ๆ นะแม่เนาะเดี๋ยวสีน้องก็เตยให้ฟังเด้อจากหน่อยฟังลำเลืองจากมิตรสยามมื้อนี้ล่ำสอดแจ้งครับ ผมนี่รบกวนเวลาพี่น้องหลายละดิมาเอาปุ๋ยมาฝากซื้อๆนะครับเอาปุ๋ยมาฝากเอาปุ๋ยประวิตรกรุ๊ปมาฝากพี่น้องมาเยี่ยมมายามพี่น้องทั้งบ้านเฮานะครับมาบอกมาเล่าว่ากันพี่น้องปลูกพืชปลูกผักปลูกอ้อยปลูกปอปลูกมันปลูกยางพาราปลูกเขาปลูกยานะครับขอให้ใส่ปุ๋ยประวิตรกรุ๊ปนั่นคือปุ๋ยมรกตรุ่งอรุณปุ๋ยประกายดาว2ยี่ห้อนี้รับรองพี่น้องสิบ่ผิดหวังกับการใส่ผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์กับพืชผลของท่านนะครับมีวางขายตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อจากใจสนุกสิงห์มาศและกระเทือพิดินทองว่าได้ลูกพี่ครับน้ำตาบักเตี้ยโอ้เดี๋ยวจะลองให้ฟังเด้อเดี๋ยวผมจะลองให้ฟังครับผมครับอ่ะผมรบกวนเวลาพี่น้องรบกวนเวลาความสุขจากมิตรสยามอินคอนเสิร์ตที่จะนำพาพี่น้องสู่ความสุขให้อยู่กันสอดแจ้งผมรบกวนเวลาพี่น้องสำนีให้ร่ำรวยทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนสนุกสิงห์มาศให้พี่น้องหายสุขหายโศกหายโรคหายภัยจากใจประวิตรกรุ๊ปกันแล้วกันสวัสดีครับ ขอบคุณมากมายครับขอบคุณอาจารย์สนุกสิงห์มาศนะครับพร้อมด้วยผู้ร่วมเดินทางในค่ำคืนวันนี้ครับปุ๋ยตารุ่งอรุณพร้อมด้วยปุ๋ยประกายดาวนะครับในเครือประวิตรกรุ๊ปนะครับนี่คือผู้ร่วมเดินทางในค่ำคืนวันนี้ครับแฟนๆครับขอบคุณ